จริงๆในปัจจุบันแบบงานในวงการบันเทิงมันไม่ได้มีแค่งานแสดงมันไม่ได้มีแค่งานละครด้วยครับผมเรารู้สึกว่าดาราหรือศิลปินไทยในยุคปัจจุบันผมว่าต้องมีความสามารถแบบรอบด้านนิดนึงเพราะว่าเด็กๆหลายๆคนหรือว่าคนอื่นหลายๆคนเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีความสามารถอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นก็ต้องแบบพยายามแอคทีฟตัวเองตลอดแล้วกันในหลายๆพาร์ททั้งพาร์ทเพลงหรือว่าพาร์ทแฟชั่นหรืออะไรต่างๆจริงดัปเปอร์มันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันที่เรารู้สึกทำแล้วก็มีความสุขแล้วก็รู้สึกรักมันไม่เชิงว่าอยากเป็นหรอกครับแค่เราอยากทำแค่เราอยากทำอยากทำในสิ่งที่เรารักอยากทำในสิ่งที่เราชอบใครจะมองว่าเราเป็นอะไรก็แล้วแต่แค่เราอยากทำในสิ่งที่เรารักแค่นั้นเองได้คลุกคลีกับพี่ๆที่เขาเป็นศิลปินจริงๆอะไรอย่างเงี้ยผมเราก็เริ่มมีไฟมีแพชชั่นอะไรกันเราก็อยากจะทำคือเหมือนพอเราเห็นพี่ๆเขาทำเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาแต่งเนื้อหรือว่าทำดนตรีหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าวันหนึ่งเราก็อยากจะมีผลงานที่แบบเกิดจากไอเดียเราทั้งหมดที่แบบเราทำเองทั้งหมดออกมาทั้งหมดให้ทุกคนได้ฟังกันเหมือนกันคุณ Sunrise ตอนนี้ผม Sunset อะไรสักอย่างคุณตอนนี้คุณชาย Bright แต่ว่าผมนะ Mistake อะไรสักอย่างแต่นี้ผมเจอนี่ผมเขียนอะไรในวันที่ฝนมันตกลงมาที่ฉันมันทำให้ฉันรู้สึกว่าต้องตื่นจากความฝันที่ฉันนั้นยังรู้สึกเรื่องดีๆในวันนั้นนับต่อจากนี้ไปคงมีเพียงแค่ความหลังอะไรฟิวๆเนี่ยอย่าว่าแต่พี่แฟนคลับแต่ตัวผมยังรู้สึกเลยครับว่าตอนนั้นผมแบบเรียกได้ว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่แบบไม่กล้าไม่เอาเลยร้องเพลง เพราะเราเป็นคนขี้อายนะเมื่อก่อนอ่ะขี้อายด้วยแล้วก็ไม่มั่นใจในการร้องเพลงด้วยครับผมเพราะเราไม่เคยฝึกไม่เคยคือเหมือนเราเป็นนักกีฬาเอานักกีฬามาเป็นดารามันมีคนแซวใช่ไหมว่าใช่ครับคือนักฟุตบอลที่ร้องเพลงได้ใช่แล้วไลฟ์สไตล์เราก่อนที่จะมาเป็นดาราคือเราแทบไม่ได้ฝึกอะไรเกี่ยวกับการเตรียมตัวที่จะได้มาเป็นศิลปินหรือเป็นดาราเลยเราเรียกได้ว่าเป็นนักกีฬาเต็มตัวเลยดีกว่าครับผมเราซ้อมแต่กีฬาว่างก็เตะบอลอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็เลยต้องอาจจะใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นภูมิใจเพราะว่าเราก็เรียกได้ว่ามาค่อนข้างไกลจากวันแรกมากๆเหมือนกันครับผมทั้งหลายๆอย่างเรียกได้ว่าตอนแรกวันแรกเรียกว่าไม่พร้อมเลยเดี๋ยวไม่พร้อมกับการเป็นดาราเลยแต่ตอนสุดท้ายแล้วก็แบบพยายามพัฒนาตัวเองจนสุดท้ายมันกลายมาเป็นแบบตัวเราในวันนี้ก็ดีใจมากๆ5 ปีอาจก็ยอมรับว่าเราเองก็เจอมาเยอะล้มลุกคลุกคลานเนาะใช่ครับแต่พอมาถึงวันนี้คือรู้สึกว่าเราได้อะไรจากมันคะได้อะไรจากเมื่อกี้ตอนแรกพี่กัฟบอกว่าไม่เคยคิดเลยตัวเองไม่มีสกิลกับการเป็นดาราเป็นนักแสดงเป็นนักร้องเลยอย่างเงี้ยได้อะไรได้ประสบการณ์ด้วยได้ความแข็งแกร่งมั้งได้เป็นคนมองโลกในแง่บวกมากยิ่งขึ้นละกันเพราะว่าจริงคนคิดมากมาทำงานในวงการบันเทิงก็ทำไม่ได้ต้องปล่อยวางใช่เพราะว่าหลายๆอย่างต้องปล่อยวางมากๆเลยครับผมยิ่งด้วยความที่แบบคุณมาเป็นบุคคลสาธารณะตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะมีคนมองเข้ามาหาคุณหลายคนมากและความคิดแต่ละคนก็คือแตกต่างกันอยู่แล้วแค่ทุกคนแบบช่างมันแล้วก็เป็นตัวของตัวเองแล้วกันแล้วก็ทำในสิ่งที่เราตั้งใจหรือว่าสิ่งที่เราได้รับณตอนนั้นออกมาให้เต็มที่ก็มีท้อไหมท้อไหมเหรอครับไม่ท้อแต่อาจจะเหนื่อยบ้างบางครั้งละกันแบบบางทีแบบถ่ายละครเนี้ยเหนื่อยมันใช้ร่างกายเยอะนะครับมันอาจจะมีท้อตรงนั้นบ้างแต่ว่าสุดท้ายพอผลงานมันออกมาหรือว่าทุกอย่างประสบความสำเร็จออกมาแล้วเนี่ยมันก็ทำให้แบบเราหายเหนื่อยมีทั้งฟีดแบ็กที่ดีหรือว่าฟีดแบ็กที่อาจจะไม่สบายใจต่อตัวเราด้วยแต่เราก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกคือถ้ามันเป็นเรื่องที่มันไม่ดีจริงๆอ่ะเราก็แค่นำตรงนั้นมาพัฒนาตัวเองต่อไปทำให้แบบเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีมากยิ่งขึ้นละกันส่วนอะไรที่มันแก้ไขไม่ได้ครับมันทำอะไรไม่ได้ก็นั่นแหละช่างมันบ้างอย่าไปเก็บมาคิดแล้วกันจนสุดท้ายแล้วเลยคิดว่าเขาก็แค่มาพูดแล้วเขาก็ไปอ่ะเขาไม่ได้มาคำนึงถึงแบบความรู้สึกเราหรอกว่าแบบ
เราจะเศร้าแค่ไหนเราจะอะไรแค่ไหนก็เลยช่างมัน คนพูดไม่ได้จำหรอกแต่ ใช่ คนจำเนาะ ใช่ใช่ใช่อันนี้จริงแล้วประโยคนี้ เพราะฉะนั้นแบบ ผมว่าใช้โซเชียลให้มีสติแล้วกัน แปลว่าไอ้ช่วงที่มันเจอหนักๆสมัยก่อนนะครับ เท่าที่มันเจอหนักๆแปลว่าพี่กัดก็ดาวเหมือนกัน ดาวครับดาวแบบมันหนักมากสำหรับเด็กคนหนึ่งครับ มันงงอยู่ๆก็โดนด่าแบบท้อแหล บางคอมเมนต์สะดุ้งเลยนะ สะดุ้งครับแบบเกิดมาผมยังไม่เคยโดนด่าแบบนี้เลยครับ หน้าชาเลยนะ ทำไมตอแหลขนาดนี้อะไรเงี้ยผมยังงงผมไปตอแหลอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแบบมันก็ค่อนข้างหนักมากๆนิดหนึ่งผมว่าตอแหลมันแรงมากเลยนะครับแบบคือถ้าเกิดบอกไอ้นี่ขี้โม้มันยังโอเคไงโกหกมันก็ยังโอเคนะแต่พอเขาเป็นเขาก็ตอแหลปุ๊บมันคือคุณก็ไม่รู้จักผมอ่ะผมก็ไม่รู้จักคุณแล้วคุณก็ยังไม่รู้เลยว่าผมอ่ะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าแต่คุณก็เอามาพูดอะไรอย่างเงี้ยแบบ ตอนนั้นคือครั้งแรกเลยไหมที่รู้ว่าเฮ้ยนี่แบบว่าวงการบันเทิง ใช่ครั้งแรกแล้วว่าแบบโอ้ผมว่าเหตุการณ์นั้นอาจจะหนักกว่าจะอธิบายหนักกว่าอาจจะหนักกว่าหลาย ๆ คนที่แบบเคยทำงานในวงการบันเทิงและเคยเจอดราม่าด้วยแบบแล้วซึ่งผมเพิ่งเข้ามาค แล้ รับ วช่วงนั้นเราเป็นกระแสพอดีด้วยไง ใช่ครับผมงงมากผมทำอะไรก็แบบผิดอยากจะออกมาพูดออกมาทำอะไรก็ไม่ได้ตอนนั้นแบบมันอึดอัดมัน คือมันขยับตัวไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะมีดราม่า ใช่ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราออกมาพูดนะตอนนั้นเลยเนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบต่อไปกันอีก แต่คือณตอนนั้นใจเราคือแบบอยากออกมาพูดแบบ ใจจะขาดแล้วอะแบบ คือด้วยความตอนนั้นเรายังเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะ ใช่ครับผมพอมันมีอะไรมันก็อยากจะเคลียร์เลยไงครับด้วยความเด็กผู้ชายแบบไม่เข้าใจอันนี้มาคุยกันเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอะไรอย่างเงี้ย แปลว่าด้วยนิสัยส่วนตัวของเธอนะคือแปลว่าด้วยนิสัยส่วนตัวเป็นคนแมนๆอยู่แล้ว ถ้าสมมติแบบ ใช่ เฮ้ย ครับ ถ้าจะด่ามาเลยดีกว่า ใช่ครับผมถ้าด่ามันพูดเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่พอใจตัวไหมอะไร ไม่ได้แต่สถานการณ์ตอนนั้นมันไม่ได้ไง ไม่ได้ ในตอนนั้นมันมีองค์ประกอบรอบข้างไปถึงคนที่จะ ใช่ ได้รับผล ใช่โพสิชันของเรานะตอนนั้นด้วยเราก็ไม่ได้เข้าใจด้วย เพราะว่าอย่างที่บอกคือเราไม่ได้คิดว่าเราดัง เราก็คิดว่าเราเป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่งทั่วๆไปที่อยากจะทำอะไรก็ทำครับแต่ว่ากลายว่าพอมีเหตุการณ์นี้มันก็ทำให้เรารู้ว่า เราจะทำอะไรตามอำเภอใจมากไม่ได้ ตอนนั้นมันต้องมีขั้นมีการทำให้ทุกอย่างมันเบาลงให้มันซอฟต์ลงเพราะถ้าเกิดเราใช้ชีวิตเหมือนก่อนที่จะเข้าวงการบันเทิงอะทุกอย่างมันจะแบบยิ่งแรงขึ้นไปมันต้องมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ความนิ่งมากยิ่งขึ้นนะ กลับมามองย้อนไหมว่าแบบ สงสารตัวเองตอนนั้นว่าจริงๆก็สงสารตัวเองแหละ เพราะว่ามันก็เด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่มันแบบต้องเจออะไรหลาย ๆ อย่างเอาจริงๆถ้าเกิดให้ผมณตอนเนี้ยไปเจอเหตุการณ์แบบณวันนั้นอะในวัยตอนเนี้ยบางทีผมอาจจะยังทำได้ไม่ดียังจัดการกับมันได้ไม่ดีเท่าที่ควรเลยด้วย แล้วคิดสภาพเด็กในวันนั้นที่แบบมันยังไม่รู้อีโหนอีเหน่อะไรเลยแล้ว ยังใหม่มากเลย ใช่ครับผมอืม แล้วตอนนั้นดูแลจิตใจยังไงอะไร อยู่กับเพื่อนเยอะ อยู่กับที่บ้านครับผม ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากแค่นี้เลย เคยมีไหมเคยมีมันหมายถึงว่าเคยมีความรู้สึกที่แบบทำไมเราต้องมาเจอแบบนี้วะถ้าเราเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ยังเตะบอลยังแบบเอ้ยเรียนจบมาถึงเป็น คนหนึ่งธรรมดา ณตอนนั้นมีครับผมเพราะว่าณตอนนั้นมันอย่างที่ผมบอกคือมันใหม่แล้วมันยากแล้วมันเหนื่อยทั้งที่แบบจริง ๆ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมณตอนนั้นมี แต่พอแบบได้อยู่กับมันไปเรื่อยๆมันก็แค่รู้สึกว่ามันก็เป็นแค่สิ่งหนึ่งที่ผมว่าไม่ใช่แค่ผมหรอกศิลปินหลายๆคนเจอทุกคนเจอยังไงก็ต้องเจอต่อให้คุณจะมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียงมากแค่ไหนยังไงมันก็ต้องมีไอ้พวกบุคคลกลุ่มเนี้ยเราก็แค่ช่างมันแล้วก็แบบทำตัวให้ใช้ชีวิตอยู่กับมันได้ ตอนนี้เหมือนก็เรียกว่าตอนนี้คือทำงานเรียกว่าเป็นทำงานในวงการ100% 100%ครับ มีแบบอยากแบ่ง อยากแบ่งแบบ ไปทำอย่างอื่นแบบ อ๋อมีโปรเจกต์เยอะเลยครับผมพวกเดี๋ยวรอดูดีกว่า
รอดีลเรือ แสดงว่าจะมีธุรกิจหรือว่า ใช่ก็มีแพลนไว้ที่ว่าจะเริ่มท อยากทำอะไรำอะไรนะ อยากทำอะไร ของกินเอาแค่พอแย้มได้ ของกินผมว่ามันยาก อะไรที่เราชอบอะแฟชั่น ก็อาจจะเป็นเรื่องแฟชั่นอะไรพวกนี้หรืออาจจะเป็นโฮมสตูดิโอไม่รู้อะเดี๋ยวรอดู อายุการทำงานในวงการของเรามันก็เริ่มแบบน้อยลงทุกๆวันแล้ว เหมือนเราอยากจะทำในช่วงที่เรามีกำลังในวงการบันเทิง ใช่ ยังมีกำลังยังมีแพชชั่นยังสนุกกับการทำงานตรงนี้อยู่ ไม่เป็นไร คิดถึงเธอเป็นจะตาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ ทุกๆแพลตฟอร์มทางคมชลึกออนไลน์ครับ